สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed ทุกคนเกิดมาพร้อมกับความฝันบางคนอยากเป็นหมอบางคนอยากเป็นนักร้องนักแสดงวิศวกรนักเขียนนักสังคมสงเคราะห์ผู้บริหารเจ้าของกิจการและอื่นๆอีกมากมายกับชีวิตที่สงบสุขแต่มีอีกความฝันหนึ่งที่แม่ไม่เคยพูดถึงคือความฝันของแม่ลูกเอ๋ย แม่เคยฝันว่าแม่จะได้เรียนหนังสือเสียงนั้นดังนะอยู่ในหัวของฉันเมื่อฉันยืนอยู่หน้ารูปถ่ายแม่ในวันที่แม่จากไปเป็นเสียงสุดท้ายที่ฉันจำได้จากปลายสายโทรศัพท์เมื่อคืนก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาลแม่ฉันชื่อโชบีเป็นผู้หญิงผิวคล้ำรูปร่างสูงใหญ่ผมสั้นเธอตื่นเช้าทุกวันเพื่อมาหุงข้าว จัดกระเป๋าให้ฉันก่อนไปทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดของสายการบินแห่งหนึ่งฉันเคยอายที่มีแม่เป็นแม่บ้านทำความสะอาดสวมเสื้อผ้าเก่าๆมอซอมายืนรอรับฉันที่หน้าโรงเรียนหน้าป้ายรถเมล์พร้อมล่มเวลาที่ฝนตกฉันอายเพื่อนๆที่ล้อแม่ฉันเป็นเหมือนพานโรงของโรงเรียนแต่ฉันไม่เคยรู้เลยว่าอาชีพที่แม่ทำนั้น ต้องแลกกับความฝันของตัวเองเพื่อลูกแม่เคยเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆอย่างเรียนหนังสือทำงานเป็นเสมียนแต่แม่เป็นคนขี้โลกเรียนหนังสือไม่ได้เพราะป่วยบ่อยมากเธอเรียนจบแค่ป .2 จึงอ่านหนังสือออกและเขียนได้แบบงูปลาปาในคืนหนึ่งฝนตกหนักฉันจำได้ว่าฉันหงุดหงิดเพราะรับโทรศัพท์ของแม่ที่โทรมาหาฉัน เสียงมันแตกฟังไม่รู้เรื่องแต่พอจับใจความได้ว่ากินข้าวหรือยังลูกฉันตอบกลับไปอย่างห้วนๆว่าหนูยุ่งอยู่เดี๋ยวโทรกลับนะแม่แต่ฉันไม่เคยได้โทรกลับหาแม่เลยวันรุ่งขึ้นเพื่อนบ้านโทรมาบอกว่าแม่เป็นลมล้มหน้าบ้านและจากไปก่อนที่รถพยาบาลจะมาถึงหลังจากงานศพฉันกลับไปบ้านเก่าเปิดห้องที่แม่เคยนอน เจอสมุดเก่าเล่มหนึ่งถูกห่อด้วยถุงพลาสติกในนั้นเป็นไดอารี่ของแม่เขียนตามภาษาของแม่แบบงูปลาปาไม่ถูกหลักภาษาไทยเขียนตามความเข้าใจของแม่วันนี้ไปทำงานตามหน้าที่ถูกหัวหน้างานตำหนิทั้งทีมงานว่าต้องดูแลทำให้สะอาดมากกว่านี้ถ้าแม่ยังมีชีวิตอยู่ ฉันคงพาแม่ไปนั่งเรียนหนังสือในห้องสมุดคงซื้อหนังสืออ่านง่ายๆให้แม่อ่านก่อนนอนคงบอกแม่ว่าแม่เป็นครูคนแรกของลูกเป็นครูของลูกเสมอที่ไม่เคยมีวันลาหยุดลาป่วยแต่ตอนนี้สิ่งที่ฉันทำได้คือเล่าความฝันของแม่ให้โลกรู้ว่ามีแม่คนหนึ่งเคยอยากทำงานเป็นเสมียนแต่ยอมสละทุกอย่างเพื่อให้ลูกได้เป็นสิ่งที่เธอไม่มีโอกาสได้เป็นและถ้าคุณยังมีแม่อยู่ขอแค่คุณหันไปมองเธอให้ดีๆเพราะบางครั้งความฝันที่คุณกำลังวิ่งตามหาอยู่อาจถูกปูทางด้วยความฝันที่แม่เคยยอมละทิ้งมันเพื่อให้ลูกได้ทำตามความฝันของลูกแม่เคยร้องไห้คนเดียวตอนที่ไม่มีใครอยู่บ้านในคืนที่บ้านเงียบงันเสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงฝนตกหนักที่กระทบหลังคาเสียงลมที่พัดผ่านเข้ามาเนี่ยต้นไม้ใหญ่ข้างบ้านและเสียงลมหายใจที่ดังอยู่ในห้องที่ว่างเปล่าแม่ไม่ได้ร้องไห้เสียงดังไม่ได้ทุบกำปั้นหรือปล่อยความเจ็บปวดแสดงออกมาให้ใครเห็นเธอเลือกที่จะซ่อนไว้ในความนิ่งเงียบเธอร้องไห้เงียบๆคืนหนึ่งหลังจากที่เราไปนอนแม่ยังคงเก็บข้าวของในครัวปิดไฟทุกดวงและทำความสะอาดบ้านจนดึกมากความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักทั้งวันบวกกับความคิดถึงที่ไม่มีใครรู้ตัวเธอต้องทนต่อความรู้สึกเหล่านั้นด้วยตัวเอง
แม่เคยเล่าให้ฟังว่าบางครั้งเธอรู้สึกเหงาจนไม่รู้จะพูดกับใครดี แต่แม้ในความเหงานั้นก็ยังมีความรักที่เธอเลือกให้กับลูกทุกคน แม่เขียนบันทึกว่าต้องใช้ความอดทนสูงมากต่อการทำงานเพราะหัวหน้างานเข้มงวดมากและชอบขู่พวกแม่บ้านเสมอๆว่าถ้าทำงานไม่ดีจะจ้างบริษัทรับเหมามาทำงานแทนซึ่งแม่บอกว่าทุกคนกลัวมากกลัวตกงานเพราะทุกคนยังมีภาระที่ต้องดูแลค่าใช้จ่ายในบ้านและลูกๆ แม่ต้องการส่งเสียให้ลูกๆเรียนหนังสือสูงไม่ต้องมาลำบากอย่างที่แม่เป็นอยู่เพราะมีความรู้น้อยแม่ต้องใช้ความอดทนสูงมากๆปิดปากให้สนิทไม่กล้าชี้แจงเหตุผลให้หัวหน้างานเข้าใจบางครั้งแม่อยากเรียนต่อแต่ไม่มีเวลาไม่มีเงินไม่มีใครส่งเสียให้แม่เรียนเหมือนที่ลูกมี ฉันอ่านถึงตอนนี้น้ำตาไหลอาบแก้มทั้งสองข้างเพราะตลอดชีวิตฉันมัวแต่วิ่งหาความฝันของตัวเองโดยลืมไปว่าใครคือคนที่สร้างเส้นทางให้ฉันเดินคืนหนึ่งหลังจากที่เราเข้านอนแม่เขียนจดหมายฉบับหนึ่งด้วยมือที่สั่นๆในนั้นไม่ใช่คำพูดให้กำลังใจหรือคำขอโทษแต่เป็นคำพูดที่เธออยากบอกกับตัวเองว่าทำไมฉันรู้สึกเหมือนกำลังจะพังทลายแต่ฉันยังต้องเดินต่อไปเพราะฉันไม่สามารถหยุดเดินได้ลูกๆของฉันต้องการฉันและถึงแม้ฉันจะร้องไห้คนเดียวในวันนี้ฉันก็จะไม่ยอมแพ้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ฉันจะสู้กันใหม่จดหมายฉบับนี้แม่เก็บไว้อย่างลับสุดยอดมันไม่เคยถูกเปิดอ่านแม้แต่ฉันก็ไม่เคยเห็นมันมาก่อนจนกระทั่งถึงวันนี้ในคืนเหล่านั้นแม่ไม่ได้ร้องไห้เสียงดังที่เราจะได้ยินทุกครั้งที่แม่รู้สึกอ่อนแอและอยากให้ใครสักคนมารับฟังเสียงของเธอจะถูกกลืนไปในเสียงของฝนตกหนักหรือเสียงที่ลมพัดผ่านเข้ามาในบ้านและทุกๆคืนหลังจากที่เราเงียบไปแม่จะนั่งอยู่บนขอบเตียงร้องไห้ในที่ที่ไม่มีใครเห็นเธอความเหงาและความเหนื่อยล้านั้นเป็นเพียงความรู้สึกที่แม่ต้องเผชิญคนเดียวแม้เราจะเห็นเธอแข็งแกร่งในทุกวันแต่ในความจริงแม่ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อ่อนแอพอๆกับทุกคนเมื่อความเหนื่อยล้ากลายเป็นความเงียบในทุกๆวันที่แม่ออกไปทำงานหนักจนไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนและความเหนื่อยล้าของแม่ก็สะสมมากขึ้นเรื่อยๆบางครั้งความเหนื่อยจากการแบกภาระหนักทั้งหมดทำให้แม่ไม่สามารถจับรับมือกับความเงียบนั้นได้เมื่อฉันยังจำช่วงเวลาที่แม่ทำอาหารเย็นให้เราในขณะที่กลับจากโรงเรียนและแม่มักจะยิ้มทักทายให้เราทุกคนแต่ที่น่าเศร้าก็คือแม่ไม่ได้ยิ้มเพราะความสุขแต่ยิ้มเพราะเธอไม่อยากให้ลูกเห็นว่าในใจของเธอมีอะไรที่หนักหน่วงเกินไปในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักแม่ยืนอยู่หน้ากระจกพยายามไม่ให้เราสังเกตเห็นว่าเธอกำลังร้องไห้และเธอก็ลูบหัวของตัวเองเบาๆพร้อมกับบอกตัวเองว่าสู้ๆท้อได้แต่ถอยไม่ได้ทำเพื่อลูกจะได้มีอนาคตที่ดีไม่ลำบากอย่างเราเมื่อเวลาที่ฉันเริ่มโตขึ้นฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่าแม่ไม่ได้แข็งแกร่งตลอดเวลาแม่แค่เลือกที่จะไม่แสดงให้ลูกเห็นถึงความอ่อนแอของแม่ความเหนื่อยและความเศร้าที่แม่แบกทุกวันอาจถูกเก็บเป็นความเงียบแต่ความรักที่แม่มีให้ลูกไม่เคยลดลงเลยบางทีเราก็ลืมไปว่าทุกคนที่ดูแข็งแกร่งก็มีช่วงเวลาที่ต้องร้องไห้เหมือนกัน
เมื่อมองย้อนกลับไปฉันได้เรียนรู้ว่าความรักของแม่ไม่ได้มีแค่คำพูดหรือการกระทำที่เราได้เห็นแต่มันอยู่ในความเงียบของการเสียสละที่ไม่มีใครเห็นในคืนที่แม่ร้องไห้คนเดียวการที่แม่ไม่เคยเปิดเผยความอ่อนแอให้ลูกรู้ไม่ได้หมายความว่าเธอไม่เคยต้องการความช่วยเหลือแต่เพราะเธอรักลูกและอยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีตอนนี้ฉันอยากขอบคุณแม่ที่ให้ความรักที่ไม่ต้องการตอบแทนและไม่มีวันลืมว่าแม่คือผู้หญิงที่เข้มแข็งที่สุดในโลกแม้บางครั้งเธอต้องเผชิญกับความเหงาในที่เงียบคนเดียวความรักของแม่ไม่เคยหยุดนิ่งแม้ในยามที่ไม่เห็นรอยยิ้มและไม่รู้สึกถึงความอบอุ่นจากคำพูดใดๆความรักของแม่ก็ยังคงอยู่ท่ามกลางความเงียบและการเสียสละที่ไม่มีใครรู้แม้ไม่เคยพูดคำว่ารักแต่ความรักของแม่ยิ่งใหญ่กว่าอะไรเพราะการให้ของแม่ไม่มีขีดจำกัดและไม่มีเงื่อนไขใดๆรักของแม่เป็นรักที่บริสุทธิ์เป็นพลังที่ก้าวข้ามอุปสรรคให้ชีวิตได้ทุกครั้งแม่ไม่ได้พูดกับลูกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นทุกอย่างจะดีขึ้นพระคุณของแม่คือสิ่งที่ลูกไม่มีวันลืมและขอบพระคุณตลอดไปสวัสดีค่ะ